คุณผู้ฟังครับผมมีคำถามหนึ่งอยากจะถามคุณผู้ฟังทุกท่านเลยคุณเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จหรือไม่ครับคุณเชื่อว่าตัวคุณในอีก5ปี10ปีต่อจากนี้จะเป็นคนที่เก่งขึ้นมากขนาดไหนครับผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งจากคุณ Brian Tracy ครับ The Power of Self-Confidence ปัจจัยหลักของความสำเร็จเริ่มต้นมาจากการเชื่อมั่นในตัวเองไม่ว่าคุณจะฉลาดหรือมีพรสวรรค์มากขนาดไหนหากขาดสิ่งนี้คุณจะไม่มีทางประสบความสำเร็จในชีวิตได้เลยใช่ครับคำตอบนั้นคือความเชื่อมั่นนั่นเองดังนั้นผมขออนุญาตถามคุณผู้ฟังอีกครั้งคุณเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จหรือไม่ครับ You are listening to the Library Podcast. สวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Library Podcast กันอีกเช่นเคยครับในเอพิโซดนี้ผมได้นำหนังสือของคุณ Brian Tracy กลับมาทำหนังสือของคุณ Brian Tracy ครับหลายเล่มเลยให้แรงบันดาลใจได้ดีมากเล่มหนึ่งที่ผมเคยทำไว้ในช่อง The Library ก็คือ21 on Goals ครับหนังสือของเขาดีจนผมต้องกลับเอามาทำเป็นรอบที่2และในวันนี้ครับเป็นโอกาสดีมากที่ผมมีโอกาสได้เจอหนังสือเล่มนี้ครับ The Power of Self-Confidenceคู่มือเพิ่มความกล้าให้ทุกสิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณคิดจะทำในชีวิตจริงๆหนังสือเล่มนี้ตีพิมพ์มานานพอสมควรครับแต่สำนักพิมพ์บ้านเราเพิ่งจะเอามาแปลก็เป็นโอกาสดีมากที่ผมจะได้นำมาถ่ายทอดเนื้อหาสำคัญของหนังสือเล่มนี้มาดูกันก่อนว่าสิ่งที่คุณ Brian Tracy ให้คำจำกัดความในเรื่องของความมั่นใจคืออะไรแล้วทำไมความมั่นใจถึงมีอิทธิพลกับความสำเร็จในชีวิตครับคุณ Brian Tracy ครับก็เขียนไว้ว่าไม่ว่าคุณจะฉลาดหรือมีความสามารถแค่ไหนก็ตามคุณไม่มีทางประสบความสำเร็จได้เลยหากขาดสิ่งนี้ครับใช่ครับถ้าคุณไม่มีความเชื่อมั่นถ้าคุณไม่มีความมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำคุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรเดี๋ยวตรงนี้ผมให้คุณผู้ฟังมาวิเคราะห์ก่อนหน้านี้ครับผมเองก็มีโอกาสไปบรรยายหลายงานจะมีหัวข้อหนึ่งที่ผมจะพูดอยู่เสมอในศตวรรษที่ 20เรามักจะเชื่อกันว่า IQ หรือพรสวรรค์หรือต้นทุนฐานะทางบ้านเนี่ยสามารถนิยามความสำเร็จของคนคนหนึ่งได้มากที่สุดแต่เราก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่ความจริงครับคุณผู้ฟังเพราะว่าทุกวันนี้เราเห็นกันแล้วว่าคนที่ประสบความสำเร็จเขาก็ล้มเหลวครับเขาล้มเหลวบ่อยกว่าเราซะอีกบางคนล้มเหลวถึงขั้นที่ว่าถ้าเขาต้องล้มอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะล้มละลายเลยก็ได้แต่เขาก็ยังกล้าที่จะทำตัวแปรนั้นเป็นตัวแปรที่สำคัญมากครับก็คือความเชื่อมั่นนั่นเองนี่คือสิ่งที่สำคัญมากผมอาจจะนิยามสั้นๆได้เลยว่าไม่สำคัญครับว่าคุณผู้ฟังตอนนี้จะมีฐานะหรือเปล่าไม่สำคัญว่าคุณจะมีพรสวรรค์หรือ IQ สูงแค่ไหนแต่ถ้าคุณมีความเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองฝันคุณกล้าเชื่อคุณกล้าฝันในสิ่งที่ตัวเองนิยามความสำเร็จไว้นั่นแหละครับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของคุณในบทนำของหนังสือเล่มนี้ครับคุณไบรอันเทซี่เขาได้เขียนไว้ว่าในความเป็นจริงครับตัวคุณผู้ฟังเนี่ยแหละครับมีศักยภาพอันเปี่ยมล้นที่จะประสบความสำเร็จคุณสามารถบรรลุเป้าหมายคุณสามารถเติบโตและยิ่งใหญ่ได้เสมอแต่ในความเป็นจริงสิ่งที่ผู้คนกำลังเจอทุกวันนี้ครับสิ่งเดียวที่ขวางกั้นระหว่างตัวคุณกับชีวิตที่คุณอยากจะใช้คือความกลัวทุกรูปแบบคือความไม่มั่นใจทุกรูปแบบคุณผู้ฟังมีความฝันครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังมีความฝันแน่ๆแต่คุณผู้ฟังครับคุณผู้ฟังเคยลังเลในความฝันของตัวเองหรือเปล่าครับผมเชื่อว่าความเชื่อมั่นของเราจะถูกสั่นคลอนตลอดเวลาตอนเด็กๆเราเคยมั่นใจมากเลยว่าเนี่ยผมเติบโตมาผมจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จผมจะเป็นมหาเศรษฐีผมจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่แต่ในทุกวันนี้ความเชื่อในตอนเด็กเหล่านั้นถูกสั่นคลอนไปเรื่อยๆจนท้ายที่สุดเราไม่กล้าฝันเหมือนสิ่งที่ตอนเด็กเราทำไว้เรามักจะโดนโลกแห่งความเป็นจริงโลกที่ใครหลายๆคนเชื่อว่านี่แหละมันจะต้องเป็นความจริงแต่ท้ายที่สุดแล้วความจริงมันขึ้นอยู่กับความเชื่อของเราเรามองโลกผ่านเลนที่ชื่อว่าความเชื่อมั่นของเราครับนั่นแหละครับคือความจริงผมมีคำถามหนึ่งที่อยากจะให้คุณผู้ฟังก่อนที่ผมจะพาทุกท่านเข้าไปเรียนในบทเรียนนี้ผมมีคำถามหนึ่งครับถ้าตัวท่านรู้ว่าตัวท่านจะไม่มีทางล้มเหลวเลยชีวิตนี้ท่านจะไม่ล้มเหลวเด็ดขาดเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ท่านกล้าฝันคืออะไรครับนี่คือคำถามที่ผมอยากจะส่งให้คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับถ้าชีวิตนี้ไม่ว่าอย่างไรคุณก็จะไม่ล้มเหลวคุณไปลงมือทำอะไรคุณก็จะลุกขึ้นมาสำเร็จได้อีกครั้งคุณจะสำเร็จลุล่วงแน่ๆความจริงก็คือถ้าคุณพัฒนาความเชื่อมั่นในแบบที่ตัวคุณไม่ถูกสั่นคลอนขึ้นมาได้โลกทั้งใบจะต่างไปจากเดิมครับแค่คุณกล้าเชื่อมั่นในตัวเองโลกทั้งใบมันจะเปลี่ยนไปนี่คือความจริงไม่มีข้อแม้ใดๆ
เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้คุณผู้ฟังนะครับสมมติว่าถ้าคุณผู้ฟังอยู่ดีๆเป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองคุณมั่นใจในสิ่งที่คุณทำนี่จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและมันเกิดขึ้นกับตัวผมด้วยเมื่อคุณเชื่อมั่นในตัวเองและความสามารถที่คุณมีคุณจะกล้าตั้งเป้าหมายครับคุณจะกล้าฝันคุณจะวางแผนใหญ่ขึ้นนี่คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จทั้งหมดความสำเร็จทั้งหมดเริ่มจากการกล้าตั้งเป้าหมายครับเมื่อคุณเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นคุณจะกลายเป็นคนที่แตกต่างไปจากเดิมทั้งในชีวิตการทำงานและเส้นทางอาชีพบุคลิกภายในของคุณก็จะเปลี่ยนไปด้วยถ้าคุณทำงานขายคุณจะกล้าเข้าหาลูกค้ามากขึ้นไม่จำเป็นว่าคุณจะได้รับการยอมรับหรือถูกปฏิเสธแค่คุณมีความเชื่อมั่นว่าเนี่ยต่อให้จะถูกปฏิเสธคุณก็จะไปเรียนรู้ให้มากขึ้นนั่นคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จในชีวิตของทุกท่านครับเอาล่ะครับคุณผู้ฟังและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือ The Power of Self Confidence ครบถ้วนครับคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับหนังสือทุกเล่มในร้านที่ผมส่งไปนะครับจะมี QR code แนบติดไปด้วยเผื่อคุณผู้ฟังอ่านแล้วไม่เข้าใจหรืออยากฟังเสียงผมคุณผู้ฟังสามารถสแกนฟังได้นะครับและที่สำคัญคือหนังสือทุกเล่มในร้านคือหนังสือที่พวกเราคัดเลือกมาให้และอยากให้ทุกท่านได้อ่านสักครั้งในชีวิตครับเรามาดูบทที่ 1 กันรากฐานของความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างที่เราได้ทำความเข้าใจกันครับเราพูดถึงเรื่องของความเชื่อมั่นหรือเรื่องของความมั่นใจผมจะใช้คำว่าความเชื่อมั่นเป็นหลักนะครับเพราะว่ามันก็เกี่ยวข้องกับความมั่นใจเช่นกันความเชื่อมั่นมาจากไหนรากฐานจริงๆถูกสั่งสมมาจากช่วงเวลาใดของชีวิตมาดูกันว่าคุณไบรอัน เทซี่เขาพูดถึงอย่างไรครับก่อนอื่นเลยก็คือผมชอบโค้ดหนึ่งของคุณวิลเลียมเชกสเปียร์ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดที่ดีหรือร้ายเลยมีแต่ความคิดของคุณเท่านั้นที่ทำให้มันเป็นแบบที่คุณรู้สึกหนึ่งในแฟกเตอร์หรือปัจจัยที่ว่าเราจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากน้อยแค่ไหนสิ่งหนึ่งที่เป็นตัวแปรสำคัญครับคือวัยเด็กของท่านครับความคิดและความรู้สึกที่คุณมีต่อตัวเองรวมถึงสิ่งที่คุณคิดว่าทำได้หรือไม่ได้เป็นผลรวมของประสบการณ์และการวางเงื่อนไขที่คุณสั่งสมมาทั้งชีวิตครับหรือพูดได้อีกอย่างก็คือประสบการณ์ในวัยเด็กประสบการณ์ที่เราสั่งสมความเชื่อมั่นที่ถูกสั่นคลอนมาตั้งแต่เด็กๆจริงๆแล้วมันจะไม่มีผลกับความสำเร็จของคุณเลยถ้าคุณไม่เชื่อในสิ่งที่คุณกลัวแต่ส่วนใหญ่แล้วความเชื่อหรือความเชื่อมั่นในตัวเองความมั่นใจที่คุณมีต่อตัวเองล้วนแล้วเกิดจากประสบการณ์ในวัยเด็กครับเพราะวัยเด็กเราอินพุตอะไรต่างๆมาเยอะมากและเราคัดกรองไม่ได้ถ้าพูดถึงในแวดวงการพัฒนาตัวเองครับในหนังสือเล่มนี้เขาบอกเลยว่าเขาจะมีหลักการหรือกฎแห่งการกลายเป็นครับสมมุติว่าคุณผู้ฟังอยากจะพัฒนาตัวเองกฎหนึ่งที่เราจะต้องมาทำความเข้าใจก่อนก็คือเราแต่ละคนจะอยู่ในกระบวนการกลายเป็นบางสิ่งบางอย่างอยู่เรื่อยๆทุกๆเรื่องของการพัฒนาตัวเองครับจะมีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนไปอยู่เสมอผมจะสมมุติสถานการณ์ให้ฟังตอนนี้คุณผู้ฟังฟังพอดแคสต์ผมอยู่ใช่ไหมครับหากคุณผู้ฟังมองไปรอบๆตัวเนี่ยมันจะแทบไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยแต่จริงๆแล้วตอนนี้คุณกำลังพัฒนาตัวเองอยู่คุณผู้ฟังกำลังกลายเป็นคนที่ดีกว่าเดิมซึ่งคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกเลยแต่จริงๆแล้วจุดนี้แหละครับมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเราค่อยๆพัฒนาและเติบโตขึ้นตามความคิดและอินพุตที่คุณใส่เข้าไปในความคิดของตัวเองและทีนี้ครับอีกความสำคัญหนึ่งที่เราจะต้องตระหนักก็คือความคิดไหนหรือความเชื่อไหนที่มีอิทธิพลต่อเรามากที่สุดคุณผู้ฟังเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าครับผมถามแค่คำถามเดียวคุณเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จหลังจากนี้หรือไม่คุณผู้ฟังลองตอบกับตัวเองนะครับและไม่ว่าคุณผู้ฟังจะเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จหรือไม่สิ่งที่คุณเชื่อนั่นคือความจริงที่คุณกำลังจะเจอการเปลี่ยนแปลงทางความคิดได้รับอิทธิพลส่วนใหญ่มาจากความคิดที่คุณให้ความสำคัญยิ่งเราพูดความคิดหรือความเชื่อแบบไหนบ่อยๆกับตัวเองอีกไม่นานเราก็จะเชื่อและความเชื่อนั้นก็จะกลายเป็นความจริงสมมุติเราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆเลยว่าอย่าคิดนอกกรอบอย่าไปทำอะไรเสี่ยงๆอยู่ในชีวิตที่มั่นคงและพอเราเชื่อแบบนั้นบ่อยๆเราถูกอินพุตเข้ามาบ่อยๆเราก็จะเชื่อแบบนั้นจริงๆนั่นก็จะกลายเป็นความจริงในชีวิตของเราแต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับแต่คนที่เปลี่ยนแปลงได้นั้นไม่ใช่คนอื่นคือตัวท่านเองผมชอบประโยคนี้ที่คุณไบรอัน เทซี่เขาได้เขียนไว้ครับถ้าคุณเอาแต่คิดถึงสิ่งใดสิ่งนั้นก็จะกลายเป็นจริงนี่คือกฎของโลกใบนี้ถ้าคุณใช้เวลาคิดถึงสิ่งใดก็ตามได้นานพอและมากพอมันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการการกระทำในชีวิตในที่สุดซึ่งมันจะส่งผลต่อทัศนคติและพฤติกรรมเป็นคำพูดเป็นนิสัยเป็นโชคชะตาครับในส่วนหนึ่งเขาเขียนไว้ว่าถ้าคุณคิดถึงความชัดเจนคิดถึงความกล้าหาญคุณมีความหนักแน่นในเป้าหมายของตัวเองอีกไม่นานคุณก็จะค่อยๆกลายเป็นคนที่ชัดเจนคุณจะเป็นคนที่กล้าหาญและหนักแน่นมากยิ่งขึ้นยิ่งคุณคิดถึงคนที่คุณอยากจะเป็น
และคุณเชื่อว่าคุณสมบัติเหล่านั้นคุณมีแน่ๆคุณสามารถสร้างขึ้นมาได้คุณก็จะปลูกฝังความคิดเหล่านั้นลงไปในจิตใต้สำนึกครับดังนั้นครับผมขออนุญาตถามอีกรอบนะครับคุณผู้ฟังเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จหรือไม่ครับเอาละครับผมได้พูดถึงความสำคัญของความเชื่อไปแล้วเราก็ได้รู้แล้วว่าจุดเริ่มต้นของความเชื่อมั่นทั้งหมดในชีวิตมาจากไหนเรามาดูกันว่าแล้วถ้าเราอยากจะสร้างความเชื่อมั่นของเราตั้งแต่วินาทีนี้เลยล่ะเราอยากจะยกระดับ confidence ของเราเนี่ยเราต้องทำอย่างไรเรามาเริ่มตรงส่วนนี้กันครับเริ่มจากภายในถ้าอยากแสดงความเชื่อมั่นให้ตัวเองออกมาภายนอกเนี่ยคุณต้องพัฒนามันให้สมบูรณ์แบบตั้งแต่ภายในครับคำถามก็คือแล้วต้องทำอย่างไรล่ะคุณไบรอัน เทรซี่ก็เขียนไว้ว่ารากฐานของความเชื่อมั่นในตัวเองคือการใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับค่านิยมและเป้าหมายส่วนลึกในใจคนที่เชื่อมั่นในตัวเองมากที่สุดคือคนที่เข้าใจตัวเองครับคำว่าเข้าใจตัวเองเนี่ยผมจำได้ว่าช่วงปีนี้ที่ผ่านมาผมพูดบ่อยมากเรื่องของการเข้าใจตัวเองเป็นอะไรที่สำคัญมากเราต้องเรียนรู้ที่จะเข้าใจตัวเองให้มากขึ้นอยู่ตลอดเวลาไม่มีทางที่เราจะเข้าใจตัวเอง 100% ครับแต่นี่ก็อาจจะเป็นข้อดีเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆว่าการเข้าใจตัวเองเนี่ยคืออะไรและทำไมมันสำคัญสมมุตินะครับถ้าคุณผู้ฟังเป็นคนที่เข้าใจตัวเองแล้วอยู่ดีๆคุณเจอโอกาสบางอย่างที่คุณจะต้องไปลงมือทำคุณจะรู้ว่าโอกาสนี้เนี่ยคุณควรจะทุ่มเทพลังงานและเวลาไปกับโอกาสนี้หรือไม่ถ้าคุณเข้าใจตัวเองแต่สมมุติถ้าคุณไม่เข้าใจตัวเองคุณจะรับทุกโอกาสเลยคุณจะไม่รู้เลยว่าคุณจะทุ่มแรงทุ่มเวลาทุ่มพลังงานไปกับสิ่งไหนหรือบางทีคุณอาจจะทุ่มเท 100% ไปกับทุกอย่างเลยมันกลับกลายเป็นว่าคุณขยันมากเลยก็จริงแต่คุณไม่รู้ว่าคุณขยันไปทำไมคุณไม่รู้ว่าเป้าหมายหรือความฝันจริงๆคุณคืออะไรจุดเริ่มต้นของความสำเร็จมันคือการเข้าใจตัวเองครับเมื่อคุณเข้าใจตัวเองคุณจะใช้พลังงานชีวิตได้อย่างชาญฉลาดมากขึ้นและคุณจะเชื่อมั่นในตัวเองดังนั้นครับเมื่อคุณผู้ฟังเข้าใจตัวเองถึงจุดหนึ่งผมเชื่อว่าเราจะมีความรู้สึกที่ว่าเราเข้าใจตัวเองระดับหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะมาดูกันก็คือค่านิยมของคุณผู้ฟังคืออะไรครับคำนี้ผมอาจจะนิยามเป็นความหมายตามพจนานุกรมไม่ได้แต่ตัดสินใจเลือกค่านิยมของคุณมาดูกันว่าหนังสือเล่มนี้เขาเขียนไว้ว่าอย่างไรคุณไบรอัน เทรซี่ครับก็เขียนไว้ว่าจุดเริ่มต้นของการพัฒนาความเชื่อมั่นในตัวเองและกลายเป็นคนที่เหนือชั้นคือการคิดทบทวนและตัดสินใจเลือกค่านิยมของคุณอะไรคือสิ่งที่คุณเชื่อมั่นอะไรคือสิ่งที่คุณจะยอมรับและอะไรคือสิ่งที่คุณจะไม่รับเด็ดขาดอันนี้คุณต้องตัดสินใจเลือกครับเดี๋ยวผมจะสมมติค่านิยมบางอย่างที่ตัวผมเองก็ตั้งไว้นะครับก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ที่จะอยู่ในชีวิตของผมเนี่ยจะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กันและกันจะพูดถึงเรื่องวิสัยทัศน์ของอนาคตความสัมพันธ์ใดก็ตามที่เอาแต่บ่นที่เอาแต่ท็อกซิกที่เอาแต่ดูถูกผมจะตัดทิ้งให้หมดเลยอันนี้ผมจะสมมุติค่านิยมของตัวเองให้ทุกท่านฟังนะครับแต่จริงๆนี่ก็คือค่านิยมของผมคุณผู้ฟังล่ะครับค่านิยมของท่านคืออะไรหรืออาจจะเป็นปรัชญาในการใช้ชีวิตก็ได้ครับและผมมั่นใจว่าค่านิยมหรือปรัชญาการใช้ชีวิตของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้คำแนะนำก็คืออย่าให้ใครก็ตามมาเลือกค่านิยมให้กับตัวท่านนะครับท่านต้องเลือกเองผมชอบประโยคนี้ที่หนังสือเขาได้เขียนไว้ครับค่านิยมที่แข็งแกร่งคุณต้องตัดสินใจเลือกว่าคุณเชื่อในสิ่งใดและรู้ว่าตัวเองยืนหยัดเพื่อสิ่งใดในชีวิตคุณต้องรู้ว่าคุณจะไม่ยืนหยัดเพื่อสิ่งใดด้วยค่านิยมใดที่คุณยึดมั่นจนยอมอุทิศทั้งชีวิตและค่านิยมใดที่คุณจะทุ่มเทหยาดเหงื่อแรงกายถึงขั้นสละชีวิตให้ได้คุณอาจจะให้ความสำคัญกับครอบครัวคุณอาจจะให้ความสำคัญกับความเชื่อสุขภาพหรืออาชีพการงานไม่ใช่เรื่องที่ผิดเลยครับบางคนอาจจะเป็นอิสรภาพทางการเงินไม่มีผิดมีถูกครับอยู่ที่ปรัชญาการใช้ชีวิตของแต่ละคนท่านต้องเคารพปรัชญาการใช้ชีวิตของผู้อื่นด้วยนี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญค่านิยมของเราจะแตกต่างกันไปใช่ไหมครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับไม่ว่าค่านิยมของคุณผู้ฟังจะเป็นอะไรคิดทบทวนและเขียนมันออกมาครับในช่วงกลางๆเล่มที่ผมได้อ่านหนังสือเล่มนี้ครับจะมีอยู่ส่วนหนึ่งที่คุณไบรอัน เทรซี่เนี่ยเขาจะให้เราเขียนค่านิยมผมอยากให้คุณผู้ฟังนึกถึงคำครับword นะครับเป็นคำไหนก็ได้ที่สามารถสะท้อนค่านิยมของคุณผู้ฟังออกมาได้เช่นร่ำรวยมั่งคั่งซื่อสัตย์สุขภาพดีมองโลกในแง่ดีอะไรก็ได้ครับผมอยากให้คุณผู้ฟัง list ออกมาให้หมดเลยที่เป็นคำเกี่ยวกับค่านิยมของตัวคุณผู้ฟังเองอันนี้ผมลองทำครับได้ผลมากคุณผู้ฟังอาจจะ stop คลิปผมก่อนก็ได้นะครับแล้วลองไปเขียนดูว่าค่านิยมเนี่ยคืออะไรเขียนเป็นคำออกมาครับและเดี๋ยวหลังจากนั้นผมจะบอกต่อว่าเราควรจะทำอะไรกับค่านิยมเหล่านั้นเรามาดูตรงนี้กันก่อนผมเชื่อว่าพอคุณผู้ฟังฟังถึงตรงนี้ก็น่าจะคิดภาพถึงค่านิยมของตัวเองออกแล้วในหนังสือเล่มนี้ครับเขาบอกต่อเลยว่าหากเรามีค่านิยม
จะทำให้เราเชื่อมั่นในตัวเองได้ก็ต่อเมื่อเราเข้มงวดกับตัวเองเมื่อคุณตัดสินใจที่จะยึดมั่นในค่านิยมใดก็ตามมันจะกลายเป็นสิ่งที่ฝ่าฝืนไม่ได้ในทันทีครับสมมุตินะครับผมเขียนค่านิยมของตัวเองว่าเป็นคนที่ซื่อสัตย์ผมจะไม่มีทางโกหกเด็ดขาดเพราะเมื่อผมโกหกผมกำลังทรยศค่านิยมของตัวเองผมก็จะไม่เชื่อมั่นในตัวเองซึ่งเราไม่ต้องการแบบนั้นแน่ๆสิ่งใดก็ตามที่เป็นค่านิยมของคุณคุณจะต้องยึดถืออย่างเหนียวแน่นและพยายามใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับสิ่งนั้นดังนั้นครับการตัดสินใจเลือกค่านิยมคือการประกาศให้ตัวคุณและผู้อื่นรับรู้ว่าคุณจะใช้ชีวิตอย่างไรต่อจากนี้ทันทีที่เราเลือกค่านิยมและประกาศหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับค่านิยมดังกล่าวมันคือการพูดว่าคุณจะไม่ยอมผ่อนปรนในเรื่องนี้โดยไม่มีข้อแม้ใดๆหนึ่งในจุดประสงค์ที่ทำไมเราถึงควรให้ความสำคัญกับค่านิยมของชีวิตนะครับเพราะว่าความเชื่อมั่นในแบบที่ไม่สามารถถูกสั่นคลอนเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดมาจากการยึดมั่นในค่านิยมของตัวเองมันคือการมีจุดยืนอย่างแน่วแน่ว่าชีวิตนี้เราจะทำสิ่งนี้เราจะเสียสละเพื่อสิ่งนี้นี่คือสิ่งที่เราเชื่อมั่นมาทั้งชีวิตนั่นแหละครับค่านิยมของพวกเราทีนี้คำถามที่ตามมาก็คือแล้วถ้าเราไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อค่านิยมของตัวเองล่ะสมมติเคยตั้งค่านิยมนี้ไว้ว่าจะเป็นคนที่มีความเข้มงวดในเรื่องของการดูแลสุขภาพแต่พอถึงจุดหนึ่งไม่อยากดูแลสุขภาพแล้วถ้าเราละเลยค่านิยมของตัวเองจะเป็นอย่างไรมาดูกันว่าหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าอย่างไรครับหลักการของความซื่อสัตย์หรือการยึดมั่นในค่านิยมที่เลือกจะเป็นกฎแห่งจักรวาลเมื่อใดก็ตามที่คุณฝ่าฝืนหรือผ่อนปรนกับค่านิยมของตัวเองคุณจะไม่หลีกหนีจากผลลบของมันได้ความซื่อสัตย์เป็นคุณสมบัติของคนที่ประสบความสำเร็จหากไม่ซื่อสัตย์ต่อค่านิยมนอกจากจะทำให้เกิดผลร้ายในระดับที่สะสมคุณยังต้องเผชิญกับความเครียดในการไม่กล้าเชื่อมั่นในตัวเองเพราะคุณไม่สามารถทำในสิ่งที่คุณเชื่อได้ดังนั้นครับผมจึงได้ประโยคนึงก็คือใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณเชื่อนั่นไม่ใช่เพียงสิ่งที่คุณทำแต่มันเป็นสิ่งที่คุณเป็นคุณผู้ฟังเชื่อในอะไรครับคุณเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จหรือไม่ค่านิยมของท่านคืออะไรอันนี้ผมส่งคำถามให้คุณผู้ฟังเยอะมากเพื่อที่ว่าทุกคนจะได้คุยกับตัวเองนะครับและอีกสิ่งหนึ่งที่มันจะตามมาก็คือเมื่อเรามีค่านิยมและใช้ชีวิตสอดคล้องตามค่านิยมนี่จะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการครับคือการได้เป็นตัวของตัวเองคุณผู้ฟังอยากเป็นตัวของตัวเองไหมครับคุณผู้ฟังเคยรู้สึกว่าในบางช่วงเวลาคุณไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวของตัวเองมันทรมานไหมครับมันอึดอัดไหมครับนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของการเป็นตัวของตัวเองทั้งหมดเลยที่ผมได้พูดมาในเอพิโซดนี้ เพราะสุดท้ายแล้วการใช้ชีวิตอย่างตรงไปตรงมาหมายความว่าคุณไม่ได้แกล้งที่จะเป็นคนอื่นคุณไม่ได้เสแสร้งหรือหลอกตัวเองคุณแค่กำลังเผชิญหน้ากับชีวิตคุณกำลังเจอกับความสัมพันธ์และคุณกำลังรับมือสถานการณ์ในแบบที่เป็นอยู่จริงๆไม่ใช่แบบที่คุณหวังให้เป็นการใช้ชีวิตอย่างตรงไปตรงมาหมายความว่าคุณจะไม่พาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้คุณไม่มีความสุขหรือรู้สึกว่ามันไม่ควรเกิดขึ้นกับคุณเลย เอาละครับคุณผู้ฟังผมได้พูดถึงเรื่องค่านิยมซึ่งเป็นรากฐานของความเชื่อมั่นมาแล้วก่อนหน้านี้ผมเองก็ให้คุณผู้ฟังได้ลองลิสต์หรือลองคิดดูว่าค่านิยมในชีวิตของคุณผู้ฟังเนี่ยคืออะไรทีนี้ครับผมอยากให้คุณผู้ฟังวางค่านิยมทั้งหมดแล้วลองเลือกค่านิยมมาแค่3อย่างเท่านั้นที่คุณให้ความสำคัญสูงที่สุดแค่3อย่างครับ3อย่างเท่านั้นส่วนค่านิยมที่เหลือวางไว้ก่อนค่านิยมเหล่านั้นยังสำคัญอยู่ครับแต่คุณเอาค่านิยมเพียงแค่3อย่างเท่านั้นที่จะเป็นจุดที่สำคัญที่สุด และหลังจากนั้นครับเราใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับค่านิยมทั้ง3คำนั้นและนี่จะเป็นจุดที่เปลี่ยนแปลงชีวิตรวมไปถึงความเชื่อมั่นความมั่นใจการเป็นตัวของตัวเองช่วงวินาทีนี้จะเปลี่ยนแปลงคุณผู้ฟังไปตลอดครับเอาล่ะครับคุณผู้ฟังผมพาคุณผู้ฟังมาที่บทที่2เราจะพูดถึงเรื่องของเป้าหมายและพลังในตัวเองผมขอส่งคำถามหนึ่งให้คุณผู้ฟังก่อนก็คือคุณผู้ฟังคิดว่าการตั้งเป้าหมายเป็นเรื่องที่สำคัญไหมครับ หรือเราจะใช้ชีวิตไปวันๆขอแค่มีความสุขไปในแต่ละวันก็ได้โดยที่ไม่ต้องมีเป้าหมายก็ได้คุณผู้ฟังคิดแบบไหนครับคุณผู้ฟังเชื่อไหมทุกๆครั้งที่ผมไปบรรยายเนี่ยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่ผมจะถามบ่อยคำตอบอาจจะแตกต่างกันไปแต่ส่วนใหญ่นะครับจะให้ความสำคัญที่ว่าเฮ้ยการมีเป้าหมายสำคัญแต่ระหว่างทางก็สำคัญเช่นกันส่วนใหญ่นี่จะเป็นคำตอบในค่าเฉลี่ยที่ผมได้มาดูกันว่าแล้วจริงๆเราควรจะมีเป้าหมายหรือเปล่าแล้วเราควรจะโฟกัสแต่เป้าหมายเลยหรือจะโฟกัสกับปัจจุบันไปด้วยมาดูกันว่าหนังสือเล่มนี้เขาพูดเรื่องนั้นว่าอย่างไรครับเอาละครับผมจะให้คำตอบหนึ่งผมมีโอกาสไปถาม ChatGPT ครับผมไปถามเลยว่าเฮ้ยเจ้า Chat การมีเป้าหมายเนี่ยสำคัญหรือเปล่า AI ตัวนั้นตอบว่าการมีเป้าหมายเนี่ยสำคัญนะ
สำคัญมากด้วยเพราะมันทำให้คนคนนั้นมีบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะไขว่คว้ามันเป็นแรงผลักดันที่ทำให้คนคนนั้นอยากจะดึงศักยภาพสูงสุดของตัวเองแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามความสำเร็จของแต่ละคนจะแตกต่างกันไปคนคนนั้นจะต้องนิยามความสำเร็จและเป้าหมายด้วยตัวเองสรุปนะครับการมีเป้าหมายเป็นเรื่องที่สำคัญครับแต่อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่เรามักจะมองข้ามไปก็คือสุดท้ายแล้วนิยามความสำเร็จและเป้าหมายของแต่ละคนจะแตกต่างกันไปคนคนนั้นต่างหากที่จะต้องนิยามความสำเร็จนั้นด้วยตัวเองครับผมขออนุญาตขีดเส้นใต้คำว่าด้วยตัวเองนะครับหลายครั้งที่เราตั้งเป้าหมายบางอย่างหลายครั้งที่เราเอานิยามความสำเร็จของคนอื่นมาเราเชื่อว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราอยากจะเป็นท้ายที่สุดแล้วเราจะเจอบทเรียนราคาแพงบางอย่างที่เราจะต้องจ่ายครับในหนังสือของคุณไบรอัน เทรซี่ครับเขาได้เขียนไว้ว่าเป้าหมายมีความสำคัญต่อการพัฒนาความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างมากเพราะเมื่อคุณกล้าตั้งเป้าหมายที่สำคัญในชีวิตด้วยตัวเองมันจะกระตุ้นให้กฎทางความคิดกลับมาส่งเสริมคุณอาจจะเป็นกฎแห่งแรงดึงดูดกฎแห่งธรรมชาติอะไรก็ได้ครับแต่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปเพียงแค่คุณกล้าตั้งเป้าหมายและใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับค่านิยมเหล่านั้นเขาบอกไปเลยครับว่าความสามารถในการตั้งเป้าหมายและวางแผนเพื่อที่จะบรรลุเป็นทักษะสำคัญของการประสบความสำเร็จนิสัยการตั้งเป้าหมายและบรรลุเป้าหมายอาจมีความสำคัญมากกว่าทักษะอื่นใดที่คุณได้เรียนรู้มาทั้งหมดในชีวิตรวมถึงโรงเรียนด้วยครับโรงเรียนไม่ได้เคยสอนให้เราตั้งเป้าหมายจริงๆซึ่งถ้าโรงเรียนสอนนะครับชีวิตของเราอาจจะเปลี่ยนแปลงไปโดยปริยายเลยก็ได้เราอาจจะมีความหวังมากขึ้นเราอาจจะรู้ว่าเราจะใช้ศักยภาพตัวเองไปกับเรื่องใดพอมาถึงตรงนี้ครับผมย้อนกลับไปในช่วงที่กำลังอยู่ในระบบการศึกษาผมก็สงสัยว่าทำไมโรงเรียนไม่เคยให้เราเรียนรู้ที่จะตั้งเป้าหมายจริงๆเลยส่วนใหญ่ก็คือโตขึ้นอยากเป็นอะไรอยากเรียนคณะอะไรอยากจะเรียนสาขาไหนแต่เราไม่เคยมีโอกาสได้มาตั้งเป้าหมายกันจริงๆเลยเนี่ยคุณผู้ฟังสงสัยไหมครับผมเองก็เพิ่งมาตระหนักเรื่องนี้แล้วมันก็รู้สึกเจ็บปวดอ่อนๆครับแต่ท้ายที่สุดแล้วการตั้งเป้าหมายและการเชื่อมั่นว่าเนี่ยเราจะดึงศักยภาพตัวเองเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายนั้นให้ได้แต่สิ่งนี้แหละครับถึงแม้มันจะจับต้องไม่ได้แต่มันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ได้เสมอความเชื่อของท่านสำคัญเสมอครับทีนี้ครับไหนๆเราก็พูดถึงเรื่องของการตั้งเป้าหมายแล้วคุณไรอัน เทรซี่เขาก็ได้เขียนกฎของการตั้งเป้าหมายไว้เยอะพอสมควรผมได้นำหลักของการตั้งเป้าหมายเนี่ยมาให้คุณผู้ฟังใน EP นี้ด้วยเดี๋ยวจะเป็นเวิร์กช็อปให้เราได้ทำกันผมอยากให้คุณผู้ฟังหยิบสมุดกับปากกามาก็ได้ครับหรือถ้าไม่ถนัดเนี่ยนอนและคิดตามอยู่ก็ได้ครับเผื่อบางท่านกำลังฟังตอนนอนอยู่อันดับแรกครับให้คิดหรือเขียนรายการความฝันของคุณขึ้นมาใช้เวลาคิดดูครับสมมุตินะครับว่าคุณไม่มีข้อจำกัดใดๆเลยทั้งเรื่องเวลาการเงินความรู้หรือคอนเนคชั่นคุณไม่มีข้อจำกัดใดๆเลยความฝันที่คุณจะตั้งในชีวิตคืออะไรทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วคุณไม่ได้มีข้อจำกัดเหล่านั้นเลยครับคุณคิดไปเองโลกนี้มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์กว่าที่คิดและทรัพยากรที่คุณมีอยู่ในตอนนี้คือความคิดของคุณครับนั่นคือทรัพยากรที่ทรงคุณค่าที่สุดที่ธรรมชาติได้สร้างมาทีนี้ครับผมเชื่อว่าทุกท่านก็ได้เริ่มเขียนเป้าหมายของตัวเองมาบ้างแล้วขั้นตอนต่อไปครับหลังจากเขียนเป้าหมายทั้งหมดออกมาขั้นตอนต่อไปก็คือการจัดลำดับความสำคัญครับอันนี้ถ้าใครเขียนเยอะก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่าจะต้องมานั่งจัดลำดับความสำคัญบางทีก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยเป้าหมายไหนมันสำคัญกว่าวะผมเจอสถานการณ์แบบนี้บ่อยแต่ครับหลังจากนี้ครับลองจัดลำดับความสำคัญดูว่าเนี่ยเป้าหมายที่เราเขียนมาทั้งหมดเนี่ยอันไหนจะเป็นความสำคัญอันดับ1 2 3 4 5ทีนี้ครับคุณผู้ฟังเอาเป้าหมายที่สำคัญทั้งหมด5ข้อเก็บไว้กับตัวเองส่วนที่เหลือวางไว้ก่อนเดี๋ยวตัวคุณในอนาคตจะจัดการเองเอาเป้าหมายที่สำคัญที่สุด5ข้อเท่านั้นนั่นจะเป็นส่วนหนึ่งของค่านิยมของท่านครับสุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดในการตั้งเป้าหมายก็คือการเลือกเป้าหมายที่สำคัญที่สุดจากเป้าหมายทั้งหมดถ้าเราเขียนเป้าหมายมาสัก100ข้อและทุกเป้าหมายสำคัญหมดเลยมันจะกลายเป็นว่าไม่มีเป้าหมายไหนที่สำคัญครับดังนั้นจัดลำดับความสำคัญเลือกมา5ข้อเท่านั้นและหลังจากนั้นครับกำหนดเดดไลน์ครับกำหนดเดดไลน์ว่าคุณจะทำให้เป้าหมายนี้สำเร็จในวันไหนเดือนไหนปีไหนคุณทำได้ครับคุณทำได้เสมอเพราะมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบผัดวันประกันพรุ่งเป็นชีวิตจิตใจส่วนหนึ่งคือธรรมชาติของเราถ้าเราไม่กำหนดเดดไลน์ครับเป้าหมายนั้นมันจะแทบไม่เกิดขึ้นเลยดังนั้นกำหนดเดดไลน์ครับย้ำนะครับกำหนดเดดไลน์ครับเพราะไม่ว่าอย่างไรเราต้องกำหนดเวลาของเป้าหมายหลักให้ชัดเจนเลือกเส้นตายที่สมเหตุสมผลแต่ต้องท้าทายความสามารถแล้วเขียนมันออกมาถ้าเป็นเป้าหมายในระยะยาวเช่น2 ปี 5 ปี 10 ปีให้แบ่งเป้าหมายนั้นออกมาเป็นส่วนย่อย
และเมื่อคุณได้จัดลำดับเป้าหมายทั้ง5ข้อนั้นแล้วคุณได้มีเดดไลน์แล้วพยายามทบทวนเป้าหมายของคุณในทุกๆวันซึ่งผมเองจะเป็นคนที่ชอบเขียนเป้าหมายก่อนนอนครับมันกลายเป็นกิจวัตรไปแล้วผมรู้สึกเลยว่าทุกๆครั้งที่ได้เขียนทุกๆครั้งที่ได้ไปนอนแล้วตื่นมามันรู้สึกมีแรงบันดาลใจในการตื่นขึ้นมาคุณผู้ฟังน่าจะเคยมีบางช่วงเวลาที่ตื่นมาแล้วมีพลังมากเลยผมว่าช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ดีมากเพราะเมื่อใดก็ตามที่เรามีพลังในการตื่นขึ้นมาเนี่ยมันหมายความว่าเรามีความสุขในการใช้ชีวิตผมเองก็ไม่ชอบช่วงเวลาที่ตื่นมาแล้วหมดไฟมากเลยผมเองก็เคยเจอช่วงเวลาแบบนั้นมันไม่มีความสุขเลยครับแต่พอมีเป้าหมายที่ชัดเจนได้เขียนมันออกมาก่อนนอนพยายามทบทวนเป้าหมายตัวเองเหมือนมีความสุขในการได้ตื่นนอนครับและผมอยากให้ทุกท่านได้เจอความรู้สึกแบบนั้นด้วยเช่นกันเอาละครับผมพาคุณผู้ฟังมาถึงบทสุดท้ายนะครับหนังสือเล่มนี้ผมจะนำเนื้อหาหลักๆมาให้และผมเชื่อว่าเท่าที่ผมสรุปมาทุกท่านสามารถเอาไปเปลี่ยนแปลงและพัฒนาชีวิตของตัวเองได้เลยในส่วนนี้ครับในส่วนแรกผมพูดถึงเรื่องความเชื่อมั่นในส่วนที่2เราได้พูดถึงเรื่องการตั้งเป้าหมายไปแล้วจะเป็นเรื่องของความคิดในส่วนที่3จะเป็นเรื่องของการไป take action ถ้าหากเราจะ take action ถ้าหากเราจะลงมือทำเนี่ยมันต้องมีอะไรที่เราควรจะเรียนรู้บ้างบทนี้ครับเพิ่มพูนความสามารถและความเชี่ยวชาญเฉพาะตัวคุณภาพชีวิตของคนคนหนึ่งขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศไม่ว่าคนคนนั้นจะมีอาชีพอะไรก็ตามสมมุตินะครับตอนนี้ผมเป็นเจ้าของธุรกิจหากผมอยากจะเชี่ยวชาญในสิ่งที่ทำผมจะต้องมีกรอบความคิดที่ว่าธุรกิจที่ผมทำอยู่จะต้องเป็นเบอร์หนึ่งให้ได้คุณผู้ฟังก็เช่นกันตอนนี้คุณผู้ฟังมีความเชี่ยวชาญคุณผู้ฟังมีงานที่ทำอยู่กรอบความคิดหนึ่งที่จะทำให้เราเติบโตในสิ่งที่ทำก็คือคุณจะต้องเป็นที่หนึ่งในความเชี่ยวชาญของคุณให้ได้นี่คือกรอบความคิดครับมันจะทำให้คุณกล้าเชื่อมั่นในตัวเองมันจะทำให้คุณเรียนรู้ที่จะดึงศักยภาพตัวเองออกมาได้มันเกิดจากความเชื่อมั่นมันเกิดจากการกล้าคิดว่าเนี่ยคุณจะเป็นเบอร์หนึ่งในสิ่งที่คุณทำคุณเชื่อมั่นในตัวเองขนาดไหนครับคุณไรอันเทซี่เขาได้เขียนไว้ว่าตัวคุณจะมีความสุขมีความพอใจกับชีวิตและเชื่อมั่นในตัวเองได้ก็ต่อเมื่อคุณรู้ว่าคุณสามารถทำสิ่งที่สำคัญต่อทั้งตัวเองและคนอื่นได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆเท่านั้น2คำถามที่เราควรตอบให้ได้ก็คือสิ่งสำคัญนั้นคืออะไรและมันน่าจะเป็นอะไรได้บ้างเพราะเราทุกคนต่างมีความสามารถที่จะทำหน้าที่ได้ในระดับดีเลิศเสมอคุณสามารถไต่ระดับความเชี่ยวชาญในด้านใดก็ตามที่สำคัญกับตัวคุณหากคุณรู้แล้วว่าคุณมีเป้าหมายอะไรคุณมีพรสวรรค์อะไรคุณสามารถทำอะไรได้เป็นวันเป็นคืนโดยไม่ต้องมีใครมาบังคับคุณจะทำอย่างไรคุณถึงจะเป็นเลิศในสิ่งที่ทำ ผมชอบส่วนประโยคนี้ครับที่คุณไบรอันเจสซี่นำคำพูดของคนที่เขาประสบความสำเร็จมาไว้คุณโทมัสอัลวาเอดิสันครับเคยกล่าวครั้งหนึ่งเขาพูดไว้ว่าถ้าเราทำทุกสิ่งที่สามารถทำได้เราจะทำให้ตัวเองประหลาดใจได้อย่างแท้จริงหรือ Maxwell Maltz ครับผู้เขียนหนังสือ Psycho Cybernetics เขากล่าวไว้ว่าภายในตัวคุณมีพลังในการทำสิ่งที่คุณไม่เคยคิดฝันว่าจะเป็นไปได้และคุณนำพลังนี้มาใช้ได้ทันทีที่คุณเปลี่ยนความเชื่อต่อตัวเองครับ หรือพูดได้อีกอย่างก็คือข้อจำกัดหรือศักยภาพที่คุณเชื่อว่าเนี่ยมันเพดานของมันอยู่ตรงนี้จริงๆแล้วเพดานนั้นไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยครับอยู่ที่ความคิดของเราเราเอาความคิดมาตั้งเพดานจำกัดศักยภาพของตัวเองนี่คือสิ่งที่ผู้คนหลายคนกำลังพบเจอและพอมาถึงจุดนี้ผมมั่นใจมากว่าเราจะเริ่มมีความฝันเราเริ่มรู้แล้วว่าหลังจากนี้เราจะทุ่มแรงทุ่มเวลาไปกับสิ่งไหนอีกข้อหนึ่งที่ผมเองก็ค่อนข้างพูดบ่อยและหนังสือของคุณไบรอันเทซี่จะพูดไว้เสมอก็คือจงทำตามหัวใจของตัวเองทำในสิ่งที่ตัวเองรักผมขออนุญาตส่งคำถามหนึ่งให้คุณผู้ฟังคุณผู้ฟังมีไอดอลหรือคนที่ประสบความสำเร็จที่ท่านรู้จักไหมครับคำถามก็คือคนที่ประสบความสำเร็จเหล่านั้นมีใครเขาทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้รักไหมครับผมไม่เคยเจอครับคนที่ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะไปอยู่จุดระดับโลกเป็นเบอร์หนึ่งเขาทำในสิ่งที่ตัวเองรักหมดเลยตอนนี้คุณผู้ฟังกำลังทำในสิ่งที่ตัวเองรักอยู่หรือเปล่าครับถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จถ้าคุณอยากจะไปถึงจุดนั้นคุณต้องทำตามเสียงหัวใจของตัวเองคุณต้องทำในสิ่งที่ตัวเองรักไม่มีข้อแม้ครับบางครั้งมันอาจจะไม่ง่ายแต่คำถามก็คือหากตอนนี้คุณกำลังทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้รับคุณกำลังสร้างโอกาสบางอย่างที่ตัวคุณในตอนอนาคตเนี่ยจะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วหรือยังประวัติศาสตร์มนุษยชาติครับจะถูกเขียนขึ้นจากเรื่องราวของคนที่กล้าเดินตามความฝันของตัวเองแทบทั้งหมดเลยการทำสิ่งที่เหมาะกับตัวเองด้วยความทุ่มเทสุดหัวใจไม่ว่าตอนนี้สถานการณ์ของคุณจะเป็นอย่างไรประตูแห่งความเป็นไปได้พร้อมเปิดให้คุณอยู่เสมอผมจะยกตัวอย่างจากหนังสือเล่มนี้ครับผู้พันฮาร์แลนด์แซนเดอร์สครับ
เจ้าของ KFC ครับเขาขายไก่ทอดเคนทักกี้ครั้งแรกตอนอายุ66ปีเขาเป็นคนที่เป็นมหาเศรษฐีเนี่ยหลังเกษียณไปแล้วนะครับหลังอายุ60นะครับก่อนหน้านั้นเขาทำงานเป็นพ่อครัวในร้านอาหารเล็กๆของตัวเองและปรุงไก่ด้วยสูตรของตัวเองแต่พอถึงจุดหนึ่งครับพอผู้พันแซนเดอร์สได้เริ่มเสี่ยงในทำในสิ่งที่ตัวเองรักเริ่มทำในสิ่งที่หัวใจเนี่ยเรียกร้องและควรจะทำมานานแล้วเนี่ยเขาก็กลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในท้ายที่สุดเขากลายเป็นคนที่ทั้งโลกจดจำ และพอพูดถึงเรื่องทำในสิ่งที่ตัวเองรักครับผมก็เลยจะเอาแบบทดสอบว่าคุณกำลังทำงานที่เหมาะสมหรือเปล่าส่วนใหญ่แล้วเรื่องของความสำเร็จหรือเรื่องของความเชี่ยวชาญจะเกี่ยวข้องกับงานใช่ไหมครับมนุษย์ทุกคนเกิดมาจะต้องทำงานเพราะถ้าเราไม่มีงานให้ทำเลยเนี่ยเราจะรู้สึกไร้ค่ามากการทำงานเป็นธรรมชาติของพวกเราผมจึงได้นำแบบทดสอบนี้มาให้ครับเป็นแบบทดสอบง่ายๆคุณผู้ฟังอาจจะไม่ต้องเขียนก็ได้แต่อยากให้ลองคิดตามคำถามที่หนึ่ง คุณจะยังทำงานที่คุณทำต่อไปหรือไม่ ถ้าวันพรุ่งนี้คุณถูกลอตเตอรี่1 ล้านดอลลาร์ ถ้าคุณคิดว่าจะเลิกทำงานนี้ทันทีนั่นหมายความว่าคุณไม่ได้ทำงานที่เหมาะสมกับตัวเอง ถ้าใครก็ตามนะครับที่บอกว่าถ้าพรุ่งนี้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 ล้านดอลลาร์เนี่ยจะไม่ทำงานนี้แหละ นั่นหมายความว่าตอนนี้คุณน่าจะต้องเริ่มสร้างโอกาสบางอย่างที่จะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก คุณอาจจะได้เริ่มเก็บเงินทุนเพื่อที่จะไปทำธุรกิจที่อยากทำประมาณนั้นครับคำถามที่2 หากคุณทำงานในช่วงเวลาที่ทำงานเนี่ยคุณดูนาฬิกาตลอดเลยคนที่ได้ทำงานที่ไม่เหมาะสมกับตัวเองจะเหลือบมองนาฬิกาอยู่ตลอดเวลาเขาจะคิดแค่ว่าเริ่มงานและเลิกงานกี่โมงส่วนคนที่ได้ทำงานที่เหมาะสมกับตัวเองจะแทบไม่สนใจเรื่องเวลาเลยอันนี้เป็นคำถามง่ายๆนะครับและคุณผู้ฟังก็ต้องลองดูพฤติกรรมของตัวเองหากในแต่ละวันคุณรู้สึกว่าคุณโฟลว์กับงานที่ทำได้บ่อยมากเลยนั่นอาจจะมีความเป็นไปได้สูงว่าคุณกำลังทำในสิ่งที่ตัวเองรักครับ แต่ไม่ว่าต่อให้ผมจะทดสอบทุกท่านด้วยวิธีใด การเลือกงานที่เหมาะสม การเลือกที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองรัก คือสิ่งที่จะทำให้คุณเชื่อมั่นและภาคภูมิใจในชีวิตของตัวเอง นั่นคือสิ่งที่ท่านต้องการใช่ไหมครับ มันไม่ใช่แค่เฉพาะในเรื่องงานเท่านั้นที่จะดีขึ้น แต่รวมไปถึงทุกๆด้านในชีวิต อีกสิ่งหนึ่งที่มองข้ามกันไปไม่ได้ครับตัวผมเองก็เคยเป็นอดีตหน่วยรบพิเศษก็จะพูดถึงเรื่องของการฝึกอะไรบางอย่างให้เชี่ยวชาญอีกสิ่งหนึ่งที่เขาจะให้ความสำคัญมากสมมุติว่าเราเข้ามาเป็นทหารเนี่ยฝีมือทักษะในการทำงานก็จะแตกต่างกันสิ่งหนึ่งเขาจะให้ความสำคัญมากก็คือเรื่องของชั่วโมงบินครับชั่วโมงบินเป็นอะไรที่สำคัญมากสมมุติว่าคุณผู้ฟังอยากจะเชี่ยวชาญอะไรก็ตามแล้วไม่รู้ว่าเฮ้ยมันต้องมีเทคนิคอะไรบ้างจะต้องไปเรียนรู้จากใคร อาจจะยังไม่จำเป็นครับสิ่งหนึ่งที่เราควรให้ความสำคัญสูงสุดเลยก็คือชั่วโมงบินในสิ่งที่ทำยิ่งเรามีชั่วโมงบินในการทำงานหรือความเชี่ยวชาญที่เราอยากจะได้มากเท่าไหร่มันก็มีแนวโน้มว่าเทคนิคต่างๆเนี่ยมันจะตามมาในท้ายที่สุดหากเราอยากเชี่ยวชาญหากเราอยากจะเก่งอะไรเรื่องใดเรื่องหนึ่งชั่วโมงบินเป็นอะไรที่มองข้ามไม่ได้เลยดังนั้นครับคุณผู้ฟังให้ความสำคัญกับชั่วโมงบินให้มากเดี๋ยวเทคนิคมันจะตามมาเองครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของความเชี่ยวชาญในสิ่งที่คุณอยากจะทำเอาละครับนี่ก็เป็นเนื้อหาหลักๆทั้งหมดที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟังสุดท้ายนี้สิ่งที่ผมอยากจะส่งต่อผ่านหนังสือเล่มนี้เพียงแค่ตัวท่านมีความปรารถนาและความตั้งใจในสิ่งที่ตัวเองทำและเชื่อมั่นว่าคุณทำได้คุณก็จะพัฒนาความเชื่อมั่นในตัวเองแบบที่ไม่สามารถถูกสั่นคลอนคุณสามารถพัฒนาบุคลิกภาพใดก็ได้ตามที่ต้องการนั่นคือ growth mindset สุดท้าย กุญแจที่จะไขไปสู่ความเชื่อมั่นในตัวเองถูกเขียนโดยโดโรเธียแบรนด์เธอกล่าวไว้ในปี 1935 ว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จคือการทำตัวราวกับว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะล้มเหลวและมันจะเป็นเช่นนั้นจริงๆความแตกต่างที่แท้จริงระหว่างผู้ชนะกับผู้แพ้คือการลงมือทำและการแก้ตัวคุณผู้ฟังเป็นนักลงมือทำหรือนักแก้ตัวครับมันเป็นความแตกต่างระหว่างคนที่ลงมือทำกับคนที่พูดว่าจะทำ และมันก็เป็นความแตกต่างระหว่างคนที่สร้างอิทธิพลและแรงสั่นสะเทือนให้โลกใบนี้ได้กับคนที่เฝ้าแต่บ่นเฝ้าแต่โทษคนอื่นเฝ้าแต่ดูโลกหมุนไปเรื่อยๆความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณคือการฝึกตัวเองให้เป็นนักลงมือทำหรือปฏิบัติตัวจนกว่าคุณจะเข้าถึงอารมณ์และการเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณเป็นคุณมีหน้าที่ที่สำคัญที่สุดในการพยายามทุกวิธีทางที่จะเอาชนะอุปสรรคคุณจะกลายเป็นคนที่มีพลังจากนี้ครับ คุณผู้ฟังคือคนที่เชื่อมั่นในตัวเองไม่มีสิ่งใดมาหยุดคุณไว้ได้เมื่อคุณพัฒนาความเชื่อมั่นในตัวเองแบบที่ไม่ถูกสั่นคลอนขึ้นมาทำไมทุกเป้าหมายจะเป็นไปไม่ได้ล่ะครับนี่ก็เป็นบทเรียนจากหนังสือ The Power of Self-Confidence นะครับคู่มือเพิ่มความกล้าให้ทุกสิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณคิดจะทำในชีวิตผมชอบหนังสือเล่มนี้มากจริง
ผมมั่นใจว่าเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกที่คุณเคยได้ยินบทเรียนเหล่านี้แต่ทุกๆครั้งที่ผมได้อ่านหนังสือทำนองนี้ผมจะรู้สึกมีแรงบันดาลใจสุดท้ายแล้วความคิดของเราก็จำเป็นที่จะต้องถูกขัดเกลาตลอดเวลาสมมุตินะครับเมื่อ2 ปีที่แล้วผมอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตัวเองระดับหนึ่งแล้วผมก็ไม่อ่านอีกเลยความรู้เหล่านั้นจะหายไปเรื่อยๆครับ ผมเองก็จะต้องมาทบทวนจะต้องมาเคาะสนิมเอาความรู้เอาความเชื่อมั่นของตัวเองเนี่ยกลับมาเรื่อยๆนี่คือเสน่ห์ของการเรียนรู้นะครับผมว่าบางทีเราเรียนรอบเดียวเราอาจจะยังไม่เข้าใจแต่พอเราอ่านไปเรื่อยๆพอเราได้บทเรียนความเชื่อมั่นความสำเร็จจากบุคคลอื่นๆให้มันหลากหลายเราจะมีความคิดที่เปิดกว้างมากขึ้นนี่คือสิ่งที่ผมกำลังรู้สึกอยู่ตอนนี้ครับแล้วคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นกับหนังสือเล่มนี้อย่างไรบ้างคุณเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าครับ ผมน่าจะพูดได้เกือบประมาณ 7-8 รอบแล้วคำถามนี้ แต่มันเป็นคำถามที่สำคัญครับ เพราะอย่างน้อยคุณผู้ฟังก็ได้คุยและเข้าใจตัวเองมากขึ้น และในวันนี้ครับหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณและรู้สึกเป็นเกียรติมากจริงๆในวันนี้ครับได้เวลาสมควรแล้วหากคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้ผ่านการฟังนะครับอยากใช้เวลาเรียนรู้ฟังคอนเทนต์ภาษาอังกฤษคุณผู้ฟังสามารถใช้แอปพลิเคชัน Storytel นะครับในราคาพิเศษเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างหรือถ้าคุณผู้ฟังอยากซื้อหนังสือเล่มนี้ครับคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเช่นกันและในวันนี้ครับเช่นเคยครับขอบคุณมากเป็นเกียรติมากจริงๆที่มาเรียนรู้ด้วยกันได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกๆท่านครับสวัสดีครับ